พิวนี่พิมพ์ผัดวุ้นเส้นปิงปองระเบิดต้องบอกเลยว่าอาหารชนิดนี้กินได้แค่ปีละครั้งและอร่อยมากเริ่มต้นที่การผัดกระเทียมเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็เตรียมไก่ที่หมักซีอิ๊วไว้แล้วลงไปผัดใช้อกไก่กับปริมาณ500 กรัมนะคะเสร็จแล้วเราใส่กังป่วยลงไปเลยค่ะกังป่วยหรือว่าหอยเชลล์แห้งนะคะต้องเอาไปแช่น้ำ1 คืนแล้วก็ค่อยเอามาผัดนะคะไม่งั้นมันจะแข็งเกินไปส่วนใครไม่มีกังป่วยนะคะใช้ปลาหมึกแห้งก็ได้เอาไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนเหยาะน้ำมันหอยนิดนึงเพิ่มรสให้ไก่นะคะแล้วก็รอให้ไก่มันสุกค่ะระหว่างที่รอไก่สุกนะคะเรามาเตรียมวุ้นเส้นกันใช้วุ้นเส้น2 ห่อเล็กที่แช่น้ำจนนิ่มแล้วเราก็เอามีดหรือว่ากรรไกรที่มีนะคะมาตัดเพราะว่ามันจะทำให้เรากินง่ายขึ้นแล้วก็ง่ายต่อการผัดเส้นมันก็จะไม่พัวพันกันกลับไปที่เตากันค่ะตอนนี้ไก่สุกแล้วให้เราใส่เห็ดชิตาเกะเพิ่มความอูมามิเข้าไปเลยปริมาณนี่แล้วแต่ชอบเลยค่ะส่วนใครที่จะคอมเมนต์ว่าจะไปหาซื้อชิตาเกะที่ไหนมันคือเห็ดหอมนะคะคุณพี่เห็ดหอมเมนูนี้หากินยากมากนะคะจะได้กินแค่เดือนตุลาแล้วก็ต้องอ้อนวอนกราบกรานให้ป๊าลงครัวถึงจะอร่อยเสร็จแล้วเราใส่ผักกาดขาวเลยค่ะใช้ผักกาดขาวขนาดกลาง2 หัวนะคะค่อยๆใส่ลงไปแล้วพอมันสุกมันก็จะยุบเราก็จะสามารถเติมผักลงไปได้อีกแล้วก็เติมจนมันครบนะคะแล้วเราก็ปิดฝาให้มันยุบลงไปพอผักกาดขาวเริ่มยุบตัวนะคะกลับไปเอาวุ้นเส้นที่เราตัดกันเมื่อกี้ใส่กลับเข้าไปในหม้อค่ะแล้วก็กดมันลงไปได้เลยผักก็จะปล่อยน้ำออกมาตอนที่มันโดนความร้อนหลังจากนั้นวุ้นเส้นก็จะดูดน้ำเข้าไปแล้วก็ทำให้วุ้นเส้นนิ่มแล้วก็สุกนะคะตอนนี้ผักสุกแล้วนะคะเราก็ใช้ตะหลิวผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้มันเคล้าเข้าเนื้อกันให้อูมามิไปเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหม้อได้เลยค่ะแล้วก็อบทุกอย่างให้มันสุกได้เวลาเปิดตัวพระเอกปิงปองเจของเรานั่นเองพระเอกมาแล้วรออะไรล่ะคะใส่ลงไปเลยแต่ว่าถ้าใครกลัวว่ามันจะเหม็นหืนน้ำมันนะคะให้เอาไปลวกแบบเร็วๆก่อนไม่งั้นมันจะเหี่ยวไปนะลวกเร็วๆแล้วก็เอามาลงหม้อได้เลยอันนั้นก็จะปลอดภัยหายห่วงไม่เหม็นหืนแน่ๆแต่กว่าจะได้ตัวปิงปองมาไม่ง่ายเลยจริงๆต้องเดินตามหาในตลาดสดหลายๆที่กว่าจะเจอนะคะและต้องไปซื้อช่วงต้นของเทศกาลเจเท่านั้นพอวันท้ายๆก็จะหมดแล้วหรือว่าหกราคา20 ลูกพอป่ะพอแล้วพิวนี่พิมพ์นะคะตามล่าถึงเยาวราชเขาขายกันครึ่งโล350ขอแบ่งซื้อก็ไม่ได้พอไปตลาด3 ย่านก็ของไม่มีแล้วเพราะว่าวันสุดท้ายไปเจอใน Facebook ต้องเสียค่าส่งให้เขาส่งที่เสือป่าพอเราใส่น้องปิงปองไปแล้วนะคะเราก็ต้องอบต่อให้น้องมันนิ่มพอนิ่มแล้วก็คลุกเลยค่ะน้องจะได้ดูดน้ำเข้าไปจะได้ช่ำๆนอกจากปิงปองเจเราก็ยังสามารถใส่ฟองเต้าหู้แบบแข็งแบบนิ่มลงไปได้ด้วยหรือถ้าใครอยากใส่ผักเพิ่มก็ได้เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ยิ่งเคาะดังยิ่งอร่อยจากนั้นปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำมันหอยแต่ถ้าใครไม่อยากกินน้ำมันหอยก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวแทนก็ได้นะคะจากนั้นตามสเต็ปค่ะผัดคลุกๆให้น้ำมันหอยมันซึมเข้าไปนะคะแล้วก็อบมันจะได้เข้าที่นี่ปิงปองนิ่มแล้วจ้าให้ดูเอาเองน่ากินแค่ไหนถามใจเธอดูส่วนใครที่ทานเจนะคะสามารถเอาสูตรนี้ไปอะแดปได้แค่ตัดกระเทียมแล้วก็พวกเนื้อสัตว์ออกนะคะหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันหอยเป็นซีอิ๊วขาวก็ได้ลูกปิงปองเจทำมาจากอะไรนะลูกปิงปองเจทำมาจากหมี่กึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่ากลูเตนคือการสร้างโปรตีนของแป้งสาลีด้วยการเอาแป้งเกลือน้ำมาหมักจะขึ้นรูปแล้วก็เอาไปต้มหรือทอดตามเชฟที่ต้องการค่ะนี่ไงเสร็จแล้วน่ากินมากเลยเดี๋ยวต้องรีบกินปิงปองให้หมดก่อนที่น้องจะมาแย่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พิวนี่พิมพ์ด้วยนะคะไว้เรามาเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย